ในยุคที่จักรวรรดิโรมันรุ่งเรืองเมืองลุกดูนุมหรือเมืองลียงในปัจจุบันเป็นดั่งอัญมณีแห่งภูมิภาคกอลที่ส่องประกายด้วยความก้าวหน้าทางวิศวกรรมนวัตกรรมอันล้ำสมัยของชาวโรมันไม่เพียงแต่สร้างเมืองให้ยิ่งใหญ่แต่ยังช่วยวางรากฐานไปถึงเทคโนโลยีที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้การสำรวจมรดกทางวิศวกรรมของลุกดูนุมในคลิปนี้จะพาเราย้อนกลับไปสู่ยุคที่นวัตกรรมและความกล้าหาญทางความคิดเป็นเสมือนตัวขับเคลื่อนการพัฒนาของบ้านเมืองในยุคนั้นติดตามทั้งหมดได้ในเมืองโบราณลุกดูนุมมรดกวิศวกรรมโรมันจากอดีตสู่เมืองลียงในปัจจุบันครับ 1. เทคนิคการก่อสร้างโรงละครและสนามกีฬาโรงละครใหญ่ของลุกดูนุมเป็นตัวอย่างอันโดดเด่นของความก้าวหน้าทางวิศวกรรมโรมันด้วยขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง108เมตรและความสูง30เมตรโครงสร้างอันใหญ่โตนี้สามารถรองรับผู้ชมได้ถึง 10,000 คนมากกว่าโรงอุปรากรปารีสถึง5เท่าความมหัศจรรย์ของโรงละครนี้อยู่ที่การใช้โครงสร้างกลวงหรือ Hollow Structure ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ช่วยให้สามารถสร้างอาคารขนาดใหญ่โดยใช้วัสดุน้อยลงวิศวกรโรมันใช้เทคนิคการสร้างทรงโค้งและวงโค้งหินที่รับน้ำหนักตัวเองได้ทำให้สามารถสร้างพื้นที่ว่างขนาดใหญ่ภายในอาคารโดยไม่ต้องใช้เสาค้ำยันนี่เป็นการปฏิวัติวงการสถาปัตยกรรมที่เปิดทางให้เกิดการสร้างอาคารขนาดใหญ่ในยุคต่อมานอกจากนี้การใช้คอนกรีตโรมันซึ่งเป็นส่วนผสมของปูนขาวและเศษหินที่หาได้ในพื้นที่ยังช่วยเพิ่มความแข็งแรงและความยืดหยุ่นให้กับโครงสร้างสนามกีฬาแอมฟิเธียเตอร์ของลุกดูนุมก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของความสามารถทางวิศวกรรมของชาวโรมันด้วยความจุถึง 20,000 ที่นั่งสนามกีฬานี้ไม่เพียงแต่เป็นสถานที่สำหรับการแสดงและการต่อสู้ของนักรบกลาดิเอเตอร์เท่านั้นแต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจและความก้าวหน้าของจักรวรรดิโรมันอีกด้วยการก่อสร้างสนามกีฬาขนาดใหญ่เช่นนี้ต้องอาศัยความรู้ทางวิศวกรรมขั้นสูงทั้งในด้านการออกแบบโครงสร้างการจัดการวัสดุและการคำนวณแรงกดทับ 2. ระบบท่อส่งน้ำและชลประทานอันล้ำสมัยระบบท่อส่งน้ำของลุกดูนุมเป็นหนึ่งในความสำเร็จทางวิศวกรรมที่น่าทึ่งที่สุดของโรมันด้วยความยาวรวมกว่า220กิโลเมตรท่อส่งน้ำเหล่านี้สามารถจัดการส่งน้ำได้ถึง 40,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวันมากกว่าท่อส่งน้ำของเมืองลูเตเชียหรือปารีสในปัจจุบันถึง20เท่าความสามารถในการส่งน้ำปริมาณมหาศาลนี้ไม่เพียงแต่ตอบสนองความต้องการของประชากรเท่านั้นแต่ยังช่วยให้เมืองนั้นสามารถสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกสาธารณะเช่นน้ำพุและโรงอาบน้ำสาธารณะได้อีกด้วยนวัตกรรมที่สำคัญในระบบท่อส่งน้ำของลุกดูนุมคือการใช้ระบบไซฟอนซึ่งอาศัยหลักการของแรงดันน้ำในการส่งน้ำข้ามหุบเขาลึกวิศวกรโรมันใช้ท่อตะกั่วในการส่งน้ำภายใต้แรงดันสูงโดยมีการแบ่งแรงดันผ่านท่อหลายท่อเพื่อป้องกันการระเบิดความสามารถในการสร้างระบบที่ซับซ้อนเช่นนี้แสดงให้เห็นถึงความเข้าใจอันลึกซึ้งในหลักการทางฟิสิกส์และวิศวกรรมทางด้านน้ำของชาวโรมัน 3. โครงสร้างใต้ดินลึกลับก้างปลาหนึ่งในโครงสร้างที่น่าสนใจที่สุดของลุกดูนุมคือก้างปลาหรือฟิชโบนซึ่งเป็นเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินที่มีความยาวเทียบเท่ากับถนนของชองเซลิเซ่ในปารีสโครงสร้างนี้ประกอบไปด้วยอุโมงค์หลักและอุโมงค์รองอีก32แห่งซึ่งเรียงตัวกันคล้ายก้างปลาความพิเศษของโครงสร้างนี้อยู่ที่ความลึกลับของวัตถุประสงค์การใช้งานนักโบราณคดียังคงถกเถียงกันถึงหน้าที่ที่แท้จริงของมันบางทฤษฎีเสนอว่าอาจจะเป็นที่เก็บสินค้าหรือเหรียญกระสาบในขณะที่บางคนเชื่อว่าอาจเป็นส่วนหนึ่งของระบบเพื่อความปลอดภัยทางการทหารการก่อสร้างก้างปลาแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการทำงานใต้ดินของวิศวกรโรมันที่ใช้เทคนิคการสร้างโค้งและวงโค้งเช่นเดียวกับที่ใช้ในการสร้างโรงละครแต่ปรับให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมใต้ดินพื้นของอุโมงค์ที่หนาถึง80เซนติเมตรบ่งบอกว่าโครงสร้างนี้ออกแบบมาเพื่อรับน้ำหนักมหาศาลซึ่งยิ่งช่วยเพิ่มความน่าสนใจให้กับปริศนาในการค้นหาวัตถุประสงค์ที่แท้จริงของมัน 4. การใช้คอนกรีตโรมันในงานก่อสร้างคอนกรีตโรมันเป็นหนึ่งในนวัตกรรมที่ปฏิวัติวงการก่อสร้างมากที่สุดในประวัติศาสตร์มันประกอบไปด้วยปูนขาวผสมกับเศษหินที่หาได้ในท้องถิ่นทำให้มีความแข็งแรงและทนทานอย่างไม่น่าเชื่อการใช้คอนกรีตโรมันในลุกดูนุมช่วยให้สามารถสร้างอาคารขนาดใหญ่และโครงสร้างพื้นฐานที่ซับซ้อนได้
เช่นโรงละครสนามกีฬาและระบบท่อส่งน้ำความพิเศษของคอนกรีตโรมันอยู่ที่ความสามารถในการแข็งตัวแม้อยู่ใต้น้ำทำให้สามารถใช้ในการสร้างโครงสร้างใต้น้ำได้นอกจากนี้ยังมีคุณสมบัติในการกระจายแรงได้ดีทำให้สามารถสร้างโครงสร้างขนาดใหญ่ที่รับน้ำหนักได้มากโดยไม่แตกร้าวคุณสมบัติเหล่านี้ทำให้คอนกรีตโรมันเป็นวัสดุที่เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับการสร้างเมืองที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วอย่างลุกดูหนุ่ม 5. เครื่องมือและอุปกรณ์ทางวิศวกรรมสมัยโรมันวิศวกรโรมันใช้เครื่องมือและอุปกรณ์หลายชนิดในการสร้างสิ่งมหัศจรรย์ทางวิศวกรรมในลุกดูหนุ่มหนึ่งในนั้นคือกรูม่าเครื่องมือสำรวจที่ใช้ในการวางผังเมืองแบบตารางสี่เหลี่ยมกรูม่าประกอบด้วยเสาที่มีแขนสองข้างตั้งฉากกันโดยมีลูกดิ่งแขวนอยู่ที่ปลายแต่ละข้างช่วยให้สามารถกำหนดเส้นตรงและมุมฉากได้อย่างแม่นยำอีกเครื่องมือหนึ่งที่สำคัญคือโครเบสซึ่งใช้ในการวัดระดับความลาดเอียงสำหรับการสร้างท่อส่งน้ำโครเบสทำงานคล้ายกับที่วัดระดับน้ำสมัยใหม่ช่วยให้วิศวกรสามารถคำนวณหาความลาดเอียงที่สม่ำเสมอตลอดความยาวของท่อส่งน้ำได้นอกจากนี้ยังมีการใช้รอกและปั้นจันทร์ในการยกวัสดุก่อสร้างที่มีน้ำหนักมากเช่นแผ่นหินขนาดใหญ่สำหรับที่นั่งในสนามกีฬา 6. ผลกระทบของนวัตกรรมต่อการพัฒนาเมืองนวัตกรรมทางวิศวกรรมของโรมันในลุกดูหนุ่มไม่เพียงแต่ส่งผลต่อการพัฒนาเมืองในอดีตเท่านั้นแต่ยังมีอิทธิพลต่อการออกแบบเมืองและเทคโนโลยีการก่อสร้างจนถึงปัจจุบันการวางผังเมืองแบบตารางที่ใช้ในลุกดูหนุ่มกลายมาเป็นแนวคิดที่ใช้ในการวางผังเมืองสมัยใหม่ทั่วโลกช่วยให้การจัดการพื้นที่เมืองมีประสิทธิภาพและเป็นระเบียบมากขึ้นระบบท่อส่งน้ำที่ซับซ้อนของลุกดูหนุ่มเป็นต้นแบบให้กับระบบประปาสมัยใหม่แนวคิดการใช้แรงโน้มถ่วงและแรงดันในการส่งน้ำยังคงเป็นหลักการพื้นฐานที่ใช้ในระบบชลประทานและการจัดการน้ำในปัจจุบันนอกจากนี้การใช้คอนกรีตในงานก่อสร้างซึ่งเริ่มต้นในสมัยโรมันได้พัฒนาต่อเนื่องจนกลายเป็นวัสดุก่อสร้างหลักในโลกสมัยใหม่ความสามารถในการสร้างโครงสร้างขนาดใหญ่เช่นโรงละครและสนามกีฬาได้เปิดทางให้กับการพัฒนาสถาปัตยกรรมขนาดใหญ่ในยุคต่อมาเทคนิคการสร้างทรงโค้งและวงโค้งที่รับน้ำหนักตัวเองได้เป็นรากฐานสำคัญของการออกแบบโครงสร้างสมัยใหม่ทำให้สามารถสร้างอาคารสูงและสะพานที่ยาวขึ้นได้มรดกทางวิศวกรรมของลุกดูหนุ่มยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับวิศวกรและสถาปนิกรุ่นใหม่ความท้าทายที่ชาวโรมันเผชิญและวิธีการแก้ปัญหาของพวกเขาแสดงให้เห็นถึงพลังแห่งความคิดสร้างสรรค์และการก่อเกิดนวัตกรรมสิ่งนี้เป็นบทเรียนสำคัญสำหรับเราในการเผชิญหน้ากับความท้าทายทางวิศวกรรมในศตวรรษที่ 21 ไม่ว่าจะเป็นการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพื่อความยั่งยืนการผสมผสานความรู้จากอดีตกับเทคโนโลยีสมัยใหม่อาจเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างโลกที่น่าอยู่ยิ่งขึ้นสำหรับคนรุ่นต่อไป